อยู่กันที่ภูชีฟ้าจังหวัดเชียงรายนะครับกำลังจะขึ้นไปที่จุดชมวิวพวงกุญแจนี่ครับต้อนรับโอ้โหผมกลัววันถ่วงแล้วเนี่ยหนาวไหมหนาวค่ะ750 เมตรนะเดินขึ้นไปเกือบถึงกิโลแล้วเดินเลยระยะทางชันดูแค่จุดแรกก็พอแล้วจุด2อยู่ไหนน่าจะทางขึ้นไปอีกจากนี้เร็วดูมันสั่นแล้วนะนี่ดูถนนขึ้นไปครับมีหมอกแล้วอ่ะหมอกเต็มเลยวันนี้หนาวแน่โอ้ถนนสุดยอดครับไม่รู้เหมือนกันน่าจะใกล้แล้วแหละโอ้นี่ครับถึงนะครับจุดชมวิวภูชีฟ้ามาเร็วไม่เห็นตรงชี้เลยหมอกลงจัดอ๋อนั่นไงนั่นไงทะเลหมอกคุ้มค่าครับวันนี้คุ้มค่าสมกับที่เดินทางมาไกลครับนู้นนะสุดยอดมากครับบรรยากาศหนาวเย็นเต็มไปด้วยหมอกครับที่ป่ายอดเขาโอ้โหเนี่ยครับหมอกลงมากมองไม่เห็นจนตรงยอดที่เป็นยอดชี้ฟ้าครับทะเลหมอกครับสุดยอดมากตรงนั้นไม่ใช่ท้องฟ้าเป็นหมอกทั้งหมดเลยนะครับสุดยอดมากคุ้มค่าครับวันนี้คุ้มค่ามาก
รอไหมยืนบนท้องฟ้าเลยขึ้นไปบนยอดเลยนี่ครับอย่าปล่อยมันนะระยะครับยืนอยู่บนก้อนเมฆเลยตอนนี้เข้าขาข้างล่างคือเป็นทะเลหมอกเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต้องมีครั้งที่สองแล้วเหรอแบบนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เจดูนี่เจดู บนนู่นครับ บนยอดชีฟ้า ไป เดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไปบนยอดภูชีฟ้านะครับ ตอนนี้มองจะไม่เห็นอะไรแล้วหมอกลงหนักมาก โอ้สุดยอดมากครับ ถือว่าการมาทริปหน้าหนาวเนี่ยช่วงวันหยุดครั้งนี้คุ้มค่ามากครับ ลงมาพุ่นวันที่ 23 ตุลาคมครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปยอดภู
ตามด้วยนะครับผม